บนโซเชียลแชร์แผ่นภาพคำแนะนำจากสปสช.ว่าคนไข้ที่มีอาการ3อย่างให้รีบไปโรงพยาบาลภายใน3ชั่วโมงจะได้รับการตรวจ CT สแกนและฉีดยาขวดละ 20,000 ฟรีชัวร์เหรอศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมทสอบถามกับสปสช.ครับข้อความที่แชร์กันนี้จริงไหมครับถูกแต่อาจจะไม่ครบถ้าจะให้ชัดเจนคือว่าถ้ามีอาการเหล่านี้แล้วตรงไปรับการรักษายังโรงพยาบาลที่อยู่ในเครือข่ายของ Stroke Fast Track เนี่ยน่าจะเข้าถึงการรักษาที่ถูกต้องได้รวดเร็วกว่าครับอาการ3อย่างที่ว่าคือปากเบี้ยวแขนขาอ่อนแรงข้างเดียวกันและพูดไม่ชัดอย่าละเลยถ้าเมื่อใดก็ตามที่มีอาการเริ่มต้นหรือคิดว่าเป็นแบบนี้เนี่ยหาคุณหมอก่อนที่พบบ่อยก็จะเป็นหลอดเลือดสมองตีบนี่แหละครับเขาบอกให้ไปโรงพยาบาลให้ทันภายใน3ชั่วโมงจะได้ฉีดยาขวดละ 20,000 ฟรีจริงๆยิ่งถึงมือคุณหมอเร็วเท่าไหร่เนี่ยยิ่งดีแล้วเรียกเป็น Golden Period จะทำให้ความพิการเนี่ยน้อยหรืออาจจะไม่พิการพอวินิจฉัยเรียบร้อยว่าเป็นสโตรกแน่ๆก็จะได้รับยาละลายริ่มเลือดซึ่งมูลค่ายาเนี่ยแพงจริงทั้งหมดเนี่ยอยู่ในชุดสิทธิประโยชน์คนไข้ไม่ต้องไปเสียสตังค์เพิ่มที่หน่วยบริการไม่ใช่ว่าถ้าไปช้าโรงพยาบาลจะไม่รับรักษานะครับไม่ใช่ฮะยังให้การรักษาอยู่เพียงแต่ว่าผลของการรักษาเนี่ยอาจจะดีสู้มาในช่วงระยะเวลาที่กำหนดไว้ไม่ได้เขาบอกว่าไปโรงพยาบาลได้ทุกแห่งทั่วประเทศไม่ได้ผิดอะไรเพียงแต่ว่าไม่ได้มีข้อความต่อไปว่าถ้าเป็นโรงพยาบาลนอกเครือข่ายแล้วไม่เข้าเกณฑ์ฉุกเฉินเนี่ยอาจจะต้องจ่ายสตังค์เองพอข้อความมันไม่ครบถ้วนนะคนอาจจะเข้าใจผิดหากมี3อาการนี้โทรเรียกหน่วยเจ็บป่วยฉุกเฉิน1669มารับโดยด่วนส่วนถ้าจะไปหรือนำส่งโรงพยาบาลเองคนไทยทุกคนนะฮะเจ็บป่วยฉุกเฉินถึงแก่ชีวิตสามารถที่จะไปเข้าโรงพยาบาลอะไรก็ได้นะอยู่แล้วในขณะที่ให้บริการเนี่ยก็จะมีการตรวจสอบไปยังสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินก่อนว่าอาการที่คนไข้เข้ามาถ้าเข้าเกณฑ์เจ็บป่วยฉุกเฉินถึงแก่ชีวิตค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นเนี่ยสามารถเรียกเก็บกับหน่วยงานของรัฐภายใน72ชั่วโมงเพียงแต่ว่าถ้าโรงพยาบาลรักษาไม่ได้โรงพยาบาลก็จะต้องส่งต่อไปยังโรงพยาบาลที่มีศักยภาพสูงกว่าอย่างไรก็ตามตอนนี้มีโรงพยาบาลกว่า200แห่งทั่วประเทศที่ร่วมมือเป็นเครือข่าย Stroke Fast Track เตรียมพร้อมรักษาผู้ป่วยโรคนี้โดยเฉพาะ Stroke Fast Track เนี่ยจะมีโรงพยาบาลที่อยู่ในเครือข่ายมียามีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญมีทีมงานที่มีความชำนาญที่สำคัญคือมีการจัดระบบสำหรับใครที่จะเตรียมพร้อมลองโทรถาม1330ไว้ก่อนได้อยากรู้ว่าโรงพยาบาลที่อยู่ใน Stroke Fast Track เนี่ยมีที่ไหนบ้างอยู่ใกล้บ้านเราหรือเปล่าสามารถที่จะโทรไปถามสายด่วนสปช1330ได้ตลอด24ชั่วโมงครับเรารู้ไว้ก่อนเขียนไว้ที่บ้านก็ได้ว่าถ้ามีอาการอย่างนี้พาไปที่นี่ก็จะลดความสูญเสียทั้งนี้สปสช.ยังได้จัดทำแผ่นภาพข้อมูลแบบใหม่ออกมาเผยแพร่ให้แชร์กันชัดเจนขึ้นด้วยครับเน้นว่าถ้ามีอาการแล้วไม่ใช่ไปได้ทั่วประเทศนะแต่ว่าสามารถไปโรงพยาบาลจังหวัดได้โรงพยาบาลศูนย์ได้แล้วเป็นโรงพยาบาลที่อยู่ในเครือข่าย Stroke Fast Track ได้ก็จะทำให้การรักษาเข้าถึงบริการได้เร็วกว่าและมีประสิทธิภาพกว่าแต่สรุปแล้วเรื่องนี้เป็นอย่างไรครับปากเบี้ยวแขนขาอ่อนแรงข้างเดียวกันพูดไม่ชัดเมื่อไรก็ตามที่คนไข้มีอาการทั้ง3อย่างนี้รีบไปโรงพยาบาลอันนี้เป็นเรื่องจริงแชร์ต่อได้ครับลดพิษสงหลายโรคร้ายได้ด้วยการรักษาสุขภาพและเรียนรู้วิธีรับมือเหตุฉุกเฉินนะครับยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับตัวก่อนแชร์คิดสักนิดแชร์ในสิ่งที่ผิดส่งผลกระทบในวงกว้างสนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์